5 4 3 2 1 ผมว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมารู้สึกไม่ค่อยดีเลย ผมต้องการทำอะไรหน่อย ดิฉันมีมานำเสนอ4 ชนิดค่ะ ผมไดเมทิลฟีนอลวัตถุอันตรายชนิดที่ 1 ต้องปฏิบัติดังนี้ เราคาร์บอนไดซัลไฟด์เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 2เราทำได้ทุกอย่างเลยนะ แต่ก่อนทำอะไรกับเราต้องขอขึ้นทะเบียน แล้วก็ส่งเอกสารดังนี้ ฉันคือโทลูอีน ฉันเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 3 ถ้าจะผลิตนำเข้า ส่งออก หรือมีฉันไว้ในครอบครอง เธอต้องปฏิบัติดังนี้ ฉันวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 ห้ามผลิตนำเข้าส่งออกและมีไว้ในครอบครอง ผมขอเลือกโทรอีน งั้นดิฉันขอแนะนำให้มีเอกสารข้อมูลความปลอดภัยด้วยนะคะ ได้ค่ะ ครับงั้นคุณเลขาคุณไปทำสรุปการประชุมครั้งนี้มา แล้วก็คุณบุคลากรเฉพาะคุณไปดำเนินการในเรื่องของการนำเข้าสารโทรอีนแล้วรายงานผมด้วยนะครับครับ คุณจปครับ ถ้าเราจะนำสารโทโลอีนเข้ามาใช้ในกระบวนการการผลิตจำนวน 1,500 เมตริกตันต่อปี เราจะต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างไรบ้างครับ อ๋อ เราต้องจัดทำบัญชีรายชื่อสารเคมีอันตราย แล้วก็จะทำ SDS ส่งที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานภายใน 7 วัน และภายในเดือนมกราคมของทุกปี และที่สำคัญเราต้องจัดให้มีการอบรมพนักงาน จะทำคู่มือแนวทางการปฏิบัติการใช้สารเคมีโทลูอีนให้กับพนักงานด้วยนะคะ โอเคครับ งั้นคุณหัวหน้างาน คุณอย่าลืมกำชับลูกจ้างของคุณให้ปฏิบัติตามคู่มืออย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ ได้ค่ะแล้วเราก็ต้องจะทำฉลากที่เป็นภาษาไทย และทำป้ายข้อความเกี่ยวกับอันตรายและมาตรการการป้องกันรวมถึงจัดเตรียม PPE ให้กับลูกจ้างด้วยนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ หากลูกจ้างของคุณไม่สวมใส่ PPE คุณต้องสั่งให้ลูกจ้างของคุณหยุดงานทันทีนะครับ ได้ค่ะ และสุดท้ายนะเราต้องจัดให้มีแผนฉุกเฉินและจัดเตรียมการซ้อมแผนฉุกเฉินอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งแล้วอย่าลืมส่งวออก6และวออก7ด้วยนะคะคุณบช. โอเคครับ ได้ครับ โอเคค่ะ เราจะส่งเอกสารผ่านทางไหนได้บ้างนะ อ๋อ เราสามารถส่งผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงอุตสาหกรรมได้ ฉันทำตามข้อปฏิบัติของเธอแล้วนะ ฉันจะพาเธอเข้าไปเก็บไว้ในโกดังแบบนี้แหละปะ เฮ้ยวันหนึ่งเรื่องข้อสองขอให้จปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอพยพคน และสัมภาระด่วนเฮ้ยตายอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่เอง เฮ้ยสารเคมีรั่วไหล เราต้องประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง